วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมนุษย์ตะขาบนะครับวันนี้จะมีเรื่องราวของรองเท้า4คู่นะสเต็ปล้วนๆเลยทำไมถึงเอามาพูดเพราะว่าณตอนนี้สเต็ปมีรองเท้าสำหรับผู้เริ่มต้นรวมไปถึงคนที่วิ่งอยู่ประจำนะต้องการรองเท้าสำหรับวิ่งดีๆสักคู่หนึ่งที่ไม่ต้องราคาสูงใส่ได้ทุกวันนะครับก็เลยเอามาเทียบให้ดูกันเพราะว่าถามกันมาเยอะมากว่า4คู่นี้เลือกคู่ไหนดีนะฮะกับสเต็ปเริ่มต้นอันนี้ผมเรียงเอาตามการมาก่อนมาหลังละกันนะครับคู่นี้เป็นคู่แรกมาก่อนเขาเพื่อนนะฮะใน4คู่นี้ Step Reactive Coil 9 Pro ถ้ามีคำว่า Pro ในส่วนมากของ Step คือเขาจะมีอะไรที่แปลกนะฮะคือไม่ได้เป็นรองเท้าเปลือยๆไม่ได้เป็นรองเท้าที่มีโฟมเปลือยจะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนานาใส่มาให้เช่นคู่นี้ก็จะใส่เป็นพลาสติกแข็งรูปทรงเหมือนโบอะไรสักอย่างนะครับนี่เป็นชิ้นเดียวกันหมดไม่ได้แยกกันเลยติดกันหมดด้วยนะครับตรงนี้ก็ติดกันตรงกลางด้านในจะแหว่งนิดนึงนะฮะนี่ตรงกลางด้านในตรงนี้จะไม่มีนะแต่ว่าแผ่นก็จะเป็นลักษณะนี้นะอยู่ตรงนี้อยู่ทั้งสองด้านอย่างนี้นะครับเป็นทำหน้าที่คล้ายสปริงคู่นี้เป็นรองเท้าเซอร์ไพรส์ของสเต็ปในรองเท้าระดับนี้เนี่ยเป็นรองเท้าจะบอกว่าเป็นเดลี่เทรนเนอร์ก็ใช่นะฮะแล้วก็เป็นเดลี่เทรนเนอร์ที่มีการใส่ข้าวของมาเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ถึงกับระดับเป็นรองเท้าซ้อมจริงจังนะครับเรียกว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ได้ทุกวันมากกว่านะถ้าซ้อมหนักๆจริงจังเนี่ยเจ้าพวกนี้อาจจะไม่ใช่นะแต่การวิ่งยาวคู่นี้วิ่งได้เป็นรองเท้าที่สเต็ปทำมาแล้วถูกใจคนไทยมากๆนะครับมีคนชอบหลายคนมากบางท่านถึงกับซื้อคู่ที่2คู่ที่3นะเจ้านี่ความสูงตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับสเต็ปไฮเนี่ยจริงๆเขาวัดอยู่ตรงประมาณแถวๆนี้นะฮะคู่นี้น่าจะเกิน40การสวมใส่ค่อนข้างโอเคนะครับก็มั่นคงพอสมควรส้นการล็อกส้นแข็งแรงนะฮะทุกอย่างโอเคอัปเปอร์ค่อนข้างจะระบายไม่ได้ระบายมากแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับบางโปร่งใสนะเพียงแต่ว่าเขาไม่มีรูเขาจะเล็กมากนะอยู่ในเส้นใยผ้าคู่นี้ถ้าบ่นก็อาจจะบ่นเรื่องไม่มีรันเนอร์ลูปนะครับแล้วคือการล็อกเท้าเป็นรองเท้าแบบรุ่นใหม่คือล็อกเท้าด้วยฟองน้ำด้านในไม่ได้เป็นนวมรอบเพราะฉะนั้นมันจะมัดยากนิดนึงนะต้องดึงดีๆหน่อยแล้วการดึงแน่นเกินกับคู่นี้ก็จะอาจจะรำคาญบ้างเพราะลิ้นเขาบางเหมือนรองเท้าแข็งซะอย่างนั้นคู่นี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะตินิดคือผมจะรำคาญเจ้าอินโซนะฮะอินโซรุ่นนี้ด้านล่างอันแบบนี้ดีนะครับแต่เนื้อสัมผัสตรงนี้พอวิ่งไปนานๆมันรู้สึกว่ามันบาดเท้าเล็กน้อยนะมันจะไม่สบายเท้าจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คมสักรองเท้ารุ่นนี้วิ่งกลิ้งไหลนะครับแล้วก็ส่งได้ดีนะคนลงส้นลงได้เต็มที่ส่งได้เต็มที่นะฮะกลิ้งแล้วมันก็จะส่งช่วงกลางเท้าส่งไปด้านหน้าดีนะฮะกลิ้งไปหมดแรงเนี่ยเพื่อนว่ากันทุกคนว่ามันก็ยังลากไปได้นะครับเป็นรองเท้าที่เซอร์ไพรส์สุดๆของสเต็ปตอนนี้ไซส์น่าจะมีไม่ครบแล้วเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่านะก็จะเหลือแต่ตามสต็อกนะครับอาจจะต้องเสาะหากันนิดนึงโดยทั่วไปรวมๆถือว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่านะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นอะไรต่างๆนานาก็จะอยู่แค่1,000ปลาย 2,000 กลางๆ 2,000 ต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่โอเคโฟมดีนะทนทานงานประกอบเรียบร้อยใช้ดีครับคู่นี้
ถัดไปเป็นรุ่นถัดมาของเจ้าตัวเมื่อกี้ Step Reactive Coil 10 Pro ฮะรุ่นนี้ Pro เหมือนกันมีอะไหล่ใส่มาในโฟมเช่นกันแต่เขาเปลี่ยนการออกแบบใหม่ไปเลยเป็นพลาสติกซึ่งนิ่มขึ้นนะครับอันเดิมเนี่ยจะแข็งกว่าอันนี้นิ่มกว่าใส่ไว้เหมือนเป็นโครงนะกันคือมีทั้งได้ทั้งการยุบตัวนะครับปล่อยให้ยุบตัวได้แล้วก็มีการคืนแรงไม่ได้คืนแรงเหมือนเจ้านี่นะฮะเจ้านี่เป็นพลาสติกที่แข็งกว่าคืนแรงชัดเจนกว่าเหมือนใส่สปริงดีๆนี่เองแต่อันเนี้ยก็จะมีการคืนแรงพอสมควรจะรู้สึกได้มากที่สุดในช่วงท้ายนะฮะช่วงท้ายกับช่วงนี้ด้วยความหนาของโฟมด้วยแล้วก็ความใหญ่ของช่องอันนี้นะครับรองเท้าคู่นี้รองรับตรงช่วงอุ้งดีมากๆเช่นกันนะคู่เมื่อกี้ก็รองรับดีมันรองรับดีเพราะอะไรเพราะความแข็งของพวกนี้นะครับมันรองอุ้งในการที่เราเหยียบลงไปรองเท้าจะไม่หนีฮะมันก็จะแบบเหยียบได้เต็มที่กว่าแล้วก็มีการคืนแรงที่ดีก็คือมีอะไรรองอุ้งตลอดส่วนอันนี้รองอุ้งดีไหลนะครับมีความนุ่มช่วงหน้าเวลากดแล้วรองเท้าไม่ยุบลงจนถึงพื้นในแบบบางรองเท้าบางรุ่นนะฮะคู่นี้ก็วิ่งสนุกสบายไหลๆนุ่มๆเด้งๆนะครับแต่ไม่อย่าคิดว่ามันเป็นรองเท้าแบบนุ่มเด้งขนาดรองเท้าโกงๆหลายๆยี่ห้อมันไม่ใช่ประมาณนั้นนะฮะมันเป็นรองเท้าที่ใส่ไปได้เรื่อยๆส่วนอัปเปอร์นั้นเรียกว่าถอดมาจากรุ่นที่แล้วเลยก็ไม่ผิดนะฮะมีการปรับอะไรนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วคือลักษณะเหมือนกันเลยคู่นี้ก็จะราคา 2,000 เศษนะข้อดีเท่าที่ผมดูเนี่ยเหมือนยางจะทนกว่านะครับยางจะคล้ายกับยางตัวท็อปมากกว่าทนกว่านิดนึงโฟมเป็นรุ่นใหม่กว่าโฟมอันนี้เป็น X Dynamic นะใช้เทคโนโลยีเก่า X Dynamic ส่วนอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ Step S ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้โฟมนุ่มขึ้นเบาลงโปร่งขึ้นนะครับแล้วก็เด้งขึ้นด้วยเทียบกันแล้วกับตัวเก่านะฮะในอันนี้ไม่ใช่แต่อันเนี้ยถ้าถามว่าโฟมเหมือน Step 3 Pro ไหมเพราะเห็นมีเขียน Step S เหมือนกันอันนี้ต้องตอบว่าไม่เหมือนนะฮะความเด้งความนุ่มแล้วก็ความแน่นต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับน้ำหนักก็ต่างกันเช่นกันนะมันมีความหยุ่นเหมือนยางมากกว่าโปร่งน้อยกว่าในการบีบนะฮะในการวิ่งก็เช่นกันมันจะยุบเป็นลักษณะยุบไปเรื่อยๆในขณะที่ของโปรเนี่ยมันจะยุบแล้วมันก็จะหยุดแล้วก็คืนแรงทันทีอันนี้ก็จะยุบไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วถึงจะค่อยคืนนะครับแต่ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใช้ได้ดีนะฮะวันก่อนผมก็วิ่งลากไปได้เรื่อยๆคือณช่วงนี้ก็วิ่งประมาณ5-6-7กิโลไม่ใช่5-6-7เพจ5-6-7นะครับ5-6-7กิโลเนี่ยเจ้านี้ก็พาไปได้สบาย6กิโลเศษโดยไม่เมื่อยไม่ปวดเท้าลงเท้าสบายนะครับไหลไปเรื่อยๆพาไปได้เรื่อยๆไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนนะฮะช่วยออมแรงได้ดีพอสมควรก็ถือว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับถัดมาเจ้านี่ Step 2,000 km หรือ 2,000 กิโลคู่นี้ก็เช่นกันใช้โฟม S นะฮะทั้งก้อนคู่นี้ใช้ทั้งก้อนเช่นกันและพื้นเขาบอกว่าเป็นพื้นที่เหมือนกับตัวแข่งเช่นกันนะแล้วลองสังเกตดูว่าพื้นเต็มหมดเลยนะครับไม่มีเว้าตรงไหนเลยแปะมาให้เต็มผืนจะเว้าแค่ตรงกลางตรงนี้ซึ่งเป็นที่อยู่ของแผ่น TPU นะแผ่น TPU ไม่ได้เต็มตรงเท้านี้นะครับคู่นี้มีแผ่น TPU ลักษณะประมาณแค่ตรงนี้คือเป็นการส่งแรงจากหน้าจากหลังไปหน้านะฮะแล้วก็เป็นการกันรองเท้าบิดนะให้รองเท้าบิดน้อยหน่อยคู่นี้ใน4คู่ที่เลือกมาเนี่ยเจ้านี่เป็นรองเท้าที่ลงเท้าแล้วรู้สึกมั่นคงที่สุดนุ่มนวลที่สุดก็ว่าได้นะครับลงแล้วมันเต็มเท้าเต็มฝ่าเท้ามากที่สุดมีความมั่นคงเยอะที่สุดในการลงเท้านะการวิ่งก็คือมันจะนุ่ม
แล้วก็หยุดนะฮะยุบแล้วหยุดคืนแรงเล็กน้อยนะครับไม่เหมือนกับรองเท้าบางรุ่นซึ่งมันจะยุบแล้วไม่คืนเลยคือสลายแรงที่เราใส่ลงไปอันนั้นก็จะกินแรงเรามากเกินไปคู่นี้ยังคือไม่ได้กินแรงมากนะแต่ว่าถ้าถามว่าเด้งดึงเป็นรองเท้าแบบรองเท้าท็อปโฟมท็อปไหมมันก็ยังไม่ใช่นะครับแต่ถือว่ามีแรงคืนที่ดีข้อดีที่สุดของมันก็คือนี่แหละครับรองเท้าสะดวกสบายที่สุดนะในการเดินจากการที่คู่นี้ออกแบบมาให้หน้าเชิดไม่ลึกมากนะในการเดินก็จะมีความสบายมากที่สุดมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดในรองเท้า3คู่นี้เช่นกันถ้าใส่เดินใส่อะไรก็จะสะดวกดีแต่ใส่วิ่งก็ไม่ได้ขัดเขินนะครับใส่วิ่งก็ดีเช่นกันถึงหน้าจะดูบางแต่รองรับพอนะครับผมเหยียบแค่ไหนหน้าเท้าผมก็ไม่จมลงไปถึงพื้นอันนี้จะใช้อินโซไม่เหมือนกับ2ตัวเมื่อกี้ซึ่งเป็นแบบรูๆนะครับอันนี้จะเป็นอินโซเต็มหนานุ่มนิดๆนะฮะแต่ไม่ย้วยนะครับมีความนุ่มหยุ่นใส่สบายดีนะฮะคู่นี้ล็อกเท้าด้วยแบบเดียวกันนะครับไม่ได้หุ้มขึ้นมาถึงข้างบนเช่นกันนะแต่ฟองน้ำจะลึกกว่าถือว่าล็อกดีพอสมควรคู่นี้จะสบายกว่า Reactive ทั้งคู่ตรงที่ว่าลิ้นนะฮะไม่ได้เป็นลิ้นแบนบางเป็นรองเท้าแข็งเหมือนคู่นู้นนะฮะเหมือนเจ้าพวก Reactive Coil อันนี้จะเป็นลิ้นที่มีการบุฟองน้ำมาพอสมควรไม่ได้หนามากแต่ไม่ได้บางเพราะฉะนั้นเวลาดึงเชือกเราจะไม่รู้สึกอึดอัดมากนะครับก็ดึงเชือกได้แน่นกว่าที่บอกว่าดึงเชือกได้แน่นกว่าเพราะอะไรเพราะนี่อีกแล้วนะฮะสเต็ปไม่ยอมทำ runner loop มาอันนี้ก็เป็นข้อที่ผมติเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบผูก runner loop แล้วพอรองเท้าที่ไม่มี runner loop เนี่ยผมก็จะใส่แล้วรู้สึกมั่นใจน้อยลงนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาส้นหลุดอะไรนะครับเท่าที่วิ่งไป3รอบแล้วถือว่าโอเคผ่านเลยทีเดียวความร้อนก็ไม่ถึงกับระบายสุดๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้ร้อนสุดๆใส่ค่อนข้างสบายอันนี้อย่าคิดว่ามันช่วยเด้งอะไรนะครับอย่างที่บอกคือเป็นการช่วยเพิ่มความมั่นคงและการบิดและการส่งแรงไปด้านหน้าเท่านั้นคู่นี้รองเท้าก็วิ่งถึงจะเป็นทรงที่หน้าไม่เชิดมากแต่ถือว่าเป็นรองเท้าที่ไหลพอสมควรนะฮะวิ่งได้ราบรื่นไหลดีทีเดียวไปเรื่อยๆมีความสุขดีนะครับราคาถูกที่สุดในกลุ่ม4คู่นี้คือคู่นี้ลดเบ็ดเสร็จแล้วบางคนกดได้ที่ 1,400-1,500 นะมาที่คู่สุดท้ายเป็น Step Ultra Fast 4.0 Pro ก็ต้องมีอะไรเห็นไหมฮะนี่เป็นแผ่น TPU นะครับ X Force Plate ก็จะเหมือนลักษณะเดียวกับอันนี้ก็เรียก X Force Plate นะฮะยกเว้นเจ้านี่คือไม่ได้เรียก X Force Plate เพราะมันไม่ได้เป็นลักษณะเพลทนะครับเป็นก้อนสี่เหลี่ยมลึกเข้ามาประมาณแค่นี้นะฮะคู่นี้เขาไม่ได้ใช้โฟมไดนามิกหรือโฟม S ทั้งหมดนะครับใช้โฟม S แค่ท่อนบนนะเนี่ยสเต็ป S เนี่ยใช้โฟมแค่ด้านบนนะด้านล่างเป็นโฟม EVA ทั่วไปแต่เท่าที่บีบผมว่ามันจะเป็นคนละลักษณะกับโฟมโฮก้านิดนึงคือโฟมโฮก้าจะบีบแล้วโปร่งๆอันนี้จะเป็นรู้สึกเหมือนยางมากกว่านะฮะเป็นความหยุ่นเหมือนยางมากกว่าการที่ออกแบบมาแบบนี้ก็มีข้อดีคือค่อนข้างรับแรงได้นะครับแต่เท่าที่ผมวิ่งคู่นี้ก็จะมีอาการอย่างที่เล่าไปคือมันจะรู้สึกไม่นุ่มชัดเจนเหมือนคู่อื่นนะทั้งที่เราเหยียบอยู่บนโฟม S นะมันจะเป็นความรู้สึกแน่นๆอาจจะด้วยมีเพลทนี้อยู่ด้านล่างนะครับเพราะเพลทนี้อยู่ด้านล่างมันรองรับใกล้เท้ามากมันจะใกล้เท้ามากกว่าคู่อื่นนะถ้าเทียบกันเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยมันก็จะเป็นรองเท้าที่ออกนุ่มแน่นนะไม่ใช่นุ่มเด้งแล้วก็ความเด้งจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่าด้านล่างกลายเป็นโฟมแบบนี้ความเด้งก็จะน้อยแต่การวิ่ง
มันจะได้ความไหลมากในการส่งแรงเนี่ยส่งแรงจากส้นไปด้านหน้าเนี่ยคู่นี้เป็นรองเท้าที่ไหลนะฮะเพลทของเจ้านี่เนี่ยจะว่าเต็มเท้าก็พูดไม่ได้เต็มปากคือเพลทเขาจะอยู่ประมาณแค่นี้นะครับประมาณเหลือไว้หน้าหลังไว้อย่างนี้แล้วตรงท้ายตรงหน้าหลังเนี่ยจะเป็นกล้ามยื่นออกมาจากเพลทแทนนะฮะเป็นเส้นเล็กๆเป็นกล้ามเล็กๆออกมาสองข้างทั้งหน้าทั้งหลังวัสดุตัวนี้จะต่างกับ3ตัวที่ผ่านมาคือ3ตัวที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนพลาสติกซึ่งไม่ค่อยให้ตัวฮะอันนี้จะเป็นผ้าเมชแต่มันให้ตัวได้นะครับนุ่มนวลกว่ายืดได้มากกว่านะก็จะนุ่มนวลใส่สบายกว่าเล็กน้อยการล็อกเท้าเจ้านี่มีทั้งrunner loop รูสุดท้ายและมีทั้งการล็อกข้อเท้าแบบ traditional หรือแบบดั้งเดิมคือเป็นโฟมเป็นนวมด้านบนนะครับล็อกแล้วมั่นใจที่สุดใน3คู่นี้คือคู่นี้ upper ผมให้เป็นที่1ใน4คู่นี้นะถ้าว่าใส่แล้วรู้สึกกระชับใส่สบายแล้วมีความตอบสนองดีนะฮะมากที่สุดใน4คู่นี้นะครับแต่ถ้าท่านเป็นคนวิ่งทั่วไปไม่ต้องสนใจนะสนใจแต่รูปลักษณ์ก็พอลิ้นเป็นลิ้นแบนบางแบบ Step Reactive Coil นะครับไม่ได้เป็นแบบเจ้า 2,000 km 2,000 km เนี่ยถือว่าเป็นรองเท้าเริ่มต้นจริงๆเพราะว่าให้ความสบายในการสวมใส่ที่ค่อนข้างเยอะในขณะที่คู่อื่นอย่างคู่นี้ก็จะออกเป็นรองเท้าซ้อมจริงๆจังๆมากขึ้นนะฮะความเกาะถนนของสเต็ปไม่เคยมีปัญหานะครับใน4คู่นี้เทียบกันแล้วผมให้ไล่เลี่ยกันนะไม่ได้มีความเกาะเป็นพิเศษแบบเหนียวหนึบๆหรือว่าลื่นจนวิ่งไม่ได้นะฮะคู่นี้มีนิดนึงผมพูดไปแล้วในรีวิวแยกคือในการวิ่งช่วงแรกเนี่ยทำใจไปก่อนเลยหรือจะเอาไปเดินเล่นก่อนก็ได้นะฮะว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันเหมือนรองเท้ามันไม่สามารถคีกันอะไรมันยังไม่เข้าที่นะครับแต่พอนวดไปปุ๊บมันก็จะรู้สึกโอเคขึ้นตอนแรกเนี่ยผมวิ่งแล้วมันจะรู้สึกถึงไอ้ลายพวกนี้แต่ตอนหลังก็จะไม่มีอาการถือว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งได้สนุกจะว่าเหมือนรองเท้าดั้งเดิมก็ว่าได้นะครับได้ความสนุกแบบรองเท้าดั้งเดิมเพียงแต่ว่ามันมีการรองรับที่ดีกว่าการตอบสนองที่ดีกว่านะโดยเฉพาะช่วงอุ้งเท้าเนี่ยจะรู้สึกชัดเจนว่ามีอะไรรองไว้เราจะไม่รู้สึกโล่งแบบรองเท้ารุ่นเก่าๆซึ่งเขาชอบยกด้านนี้ขึ้นนะยกขึ้นชัดเจนพอยกขึ้นเนี่ยแล้วมันเวลาเท้าเราวิ่งเท้าเราผ่านไปเนี่ยเท้าเราผ่านช่วงอุ้งเท้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอุ้งเท้าเราไม่แตะพื้นนะมันก็จะรู้สึกไม่มั่นคงแต่อันนี้ไม่มีอาการนะครับใน4คู่นี้เป็นคู่ที่ปราดเปรียวว่องไวที่สุดทั้งที่น้ำหนักไม่ได้น้อยที่สุดนะคู่นี้280ปลายคู่นี้270ต้นแต่คู่นี้รู้สึกปราดเปรียวกว่าเพราะว่าช่วงกลางนะมันแคบกว่านิดนึงก็มีความบิดให้ตัวดีตอบสนองในการเร่งดีกว่าคู่อื่นๆนะแต่ว่าถ้าวิ่งยาวๆก็จะรู้สึกว่ามันช่วยน้อยหน่อยก็คือมีความสนุกเรื่องไหลเฉยๆก็คาดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับในการตัดสินใจเลือกกับเจ้า4คู่นี้นะฮะว่าควรจะเลือกคู่ไหนดีคู่นี้ก็คือเดินวิ่งเริ่มคนน้ำหนักเยอะอยากจะมีรองเท้าสักคู่อยากจะดูก่อนว่าหรือว่าคนไม่ต้องน้ำหนักเยอะอยากจะดูก่อนว่าเราชอบไหมในการเดินหรือการวิ่งเราจะทำมันไปได้นานเป็นกิจวัตรแค่ไหนนะครับอาจจะซื้อพวกนี้ก่อนซึ่งผมคิดว่ามันเกินพอสำหรับคนเริ่มนะฮะใช้ได้ครอบคลุมได้ทั้งหมดนะครับถ้าใช้ไม่ได้จริงๆสุดท้ายแล้วถ้าเลิกเดินเลิกวิ่งไปก็ยังใส่ในชีวิตประจำวันไปเดินห้างไปทำอะไรมันก็สะดวกดีนะฮะสบายกว่ารองเท้าปกติคู่นี้ก็เป็นรองเท้าลองรันที่วิ่ง
แล้วโกงมีความสุขนะครับไหลไปได้ดีๆแต่อย่าใช้ความเร็วมากเกินไปเพราะสุดท้ายเขาไม่มีรันเนอร์ลูป2คือเขาน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเราใช้ความเร็วค่อนข้างมากก็จะหน่วงไปเล็กน้อยนะครับแต่กว่าจะหน่วงจริงๆก็คือสูงกว่าเพจ5เร็วกว่าเพจ5นะฮะมันก็อาจจะไม่ใช่ลองรันสำหรับคนทั่วไปแล้วนะครับการรองรับดีอะไรก็ดีไปหมดนะฮะแต่หาซื้อยากนิดนึงแล้วไซส์ไม่ครบคู่นี้เป็นรองเท้าเหมือนเดลี่ทั่วไปที่เพิ่มของมาคือมีการรองรับที่ดีและส่งแรงที่ดีกว่ารองเท้าที่มีแต่โฟมปกตินะฮะก็ถือว่าวิ่งได้สนุกนะครับแต่ถ้าถามว่ามันโกงเท่านี้ไหมบอกกันตรงๆเลยว่าโกงสู้เขาไม่ได้นะฮะแต่เป็นความไหลที่มากกว่าวิ่งสะดวกกว่านะมันก็ไหลๆเช่นกันก็คือลากเราไปเรื่อยๆแต่ถ้าถามว่าหมดแรงแล้วคู่ไหนจะไปกว่าก็ยังเป็นคู่นี้นะครับคู่นี้หมดแรงแล้วก็คือเราก็คงหมดเช่นกันต้องจอดนะฮะส่วนคู่นี้จะกลายเป็นว่าเป็นรองเท้าสำหรับผมมันกลายเป็นรองเท้าที่วิ่งเทมโปซะได้อะไรแบบนั้นวิ่งค่อนข้างเร็วได้นะฮะสนุกดีเป็นรองเท้าที่แบบว่าไม่ต้องช่วยเหลืออะไรมากให้แต่ความราบรื่นในการวิ่งการรองรับที่ดีครบทุกอย่างการเร่งความคล่องแคล่วนะครับแล้วก็อัปเปอร์ที่สวมแล้วรู้สึกกระชับมั่นคงสวมสบายนะกระชากดีก็ลองเลือกกันดูนะครับใน4คู่นี้โอเคครับสวัสดีครับ